อนเซปต์ของเพลง Nobody จริงๆแล้วเราอยากได้เพลงรักสักเพลงหนึ่งแหละแต่เราอยากได้เพลงรักที่แบบที่มันแตกต่างก็เลยคุยกับทีมแวงในการขึ้นทุกอย่างก่อนในคอนเซปต์นะครับแล้วก็เพลงนี้ถูกทำมันน่าจะแบบก่อนโควิดอ่ะการทำบีททุกสิ่งอย่างก็คือได้แอมมาช่วยเหมือนเดิมตอนแรกอะที่ได้เมโลดี้มาจากทีมหวังนะคะก็รู้สึกว่าเมโลดี้เพลงนี้มันไม่เหมือนกันเลยค่ะเพลงนี้เป็นเพลงที่รู้สึกว่าได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะมากแล้วก็ตอนที่ทำแล้วรู้สึกสนุกมากค่ะแล้วก็การเขียนลงในเมโลดี้เนี่ยค่อนข้างจะยากเพราะว่าเมโลดี้ของที่เขาทำมาเนี่ยมันจะมีความดีไซน์ที่เก๋มากๆเราไม่อยากที่จะเปลี่ยนแม้แต่1โน้ตเลยก็ผมชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่ฟังเนี่ยรู้สึกว่าเป็นเพลงที่อย่างตัวผมเองผมจะเป็นคนฟังเพลงเบสที่เนื้อเพลงรู้สึกว่าเนื้อเพลงมีความเล่าภาพบางอย่างที่แบบพอเราฟังแล้วเราแบบภาพตามเป็นสเต็ปมันเป็นเรื่องเล่าอะไรสักอย่างเอาจริงได้ยินก็รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่เอาจริงฟังแล้วก็ติดหูอยู่แล้วก็มีความแบบดนตรีมีความลึกซึ้งผมว่ามันมีความเก๋ในตัวแล้วก็มีความมิส t ต r y เบาๆครับผมตีว่าเพลงนี้เป็นยังไงก็เป็นป๊อปฮิปฮอปครับผมมันมีรายละเอียดดนตรีหรือว่าเสียงต่างๆที่มันทำให้มันดึงดูดขึ้นเรื่อยๆครับต้องบอกกันว่ามีพี่เอกซีซั่น5ที่เขียนให้ Trinity หลายๆเพลงมาร่วมกันเขียนด้วยนะคะก็เราก็ปรึกษากันว่าแบบพี่เอกเพลงนี้เมโลดี้ทั้งเพลงมันไม่ซ้ำกันเลยนะคะเราก็เลยอยากจะแบ่งออกมาเป็นธีมต่างๆซึ่งก็เริ่มจากการที่เราตั้งคอนเซปต์ขึ้นมาว่าผู้ชายคนนี้มีความแบบเหมือนข้างรักนิดนึงแล้วก็เขารู้สึกว่าคนที่เขารักเนี่ยเหมือนเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในโลกแล้วไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วการตีความของเราจะต่างกับเขาซึ่งทางแบตตินัมเขาทำมาดีในแบบของเขาตีความเพลงในแบบของเขาแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าความสุขแบบว่าแฮปปี้เนสของเขากับเรามันจะมองเหมือนกันนะครับผมฝั่งทีมงานของเราก็พรีเซนต์มาเลยว่าแบบมันเป็นยังไงอาการของคนที่กำลังคลั่งรักในขั้นเอ็กซ์ตรีมอะไรเงี้ยคือแบบเห็นภาพเลยว่าเฮ้ยมันจะมีความหลอนมันจะมีความแบบรู้สึกสติหลุดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรามีโอกาสฟังกันครั้งหนึ่งนะแล้วเราก็ติดหูแล้วอะแล้วก็พอมาฟังอีกทีเราก็ดูทั้งเนื้อเพลงดูทั้งDNA ของเพลงมันอะผมก็รู้สึกว่าการสร้างชิ้นงานอะมันก็เลยมาจากประโยคของแต่ละคำของตัวคอนเซปต์เพลงเองก็ดีแล้วก็การร้อยเรื่องที่ทางทีมฝั่งครีเอทีฟของโฟโนโลกครับเขาได้ร้อยเรื่องราวมาแล้วนะครับว่าอย่างเพลงที่แล้วก็จะมีตัวดอกไทเกอร์ลิลลี่ที่เป็นซิมโบลิกของการแบบว่าเกิดใหม่แต่ความหมายของดอกไทเกอร์ลิลลี่ครับผมก็เอามาตีความอีกทีนึงคือครั้งแรกที่ดูตัว Life Ain't Over เราช็อตสุดท้ายมันเป็นภาพจำมากที่มันเป็นดอกไทเกอร์ลิลลี่บานอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เจอพี่วุฒิแล้วพูดกับพี่วุฒิก่อนที่พี่วุฒิจะบรีฟอีกว่าเฮ้ยจีนอยากเอาช็อตเนี้ยมาเล่าต่อใน MV ตัวที่2ซึ่งมันก็ค่อนข้างตรงกับภาพในหัวของทีมโฟโนโลกเลยว่าเฮ้ยเราจะเอาดอกไม้เนี้ยมาแทนเป็นผู้หญิงซึ่งต่อยอดจากคอนเซปต์ breathe ที่แปลว่าหายใจอะไรเงี้ยค่ะพอเราฟังเพลง Nobody แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นการออกเดินทางตามหาอะไรบางอย่างที่แบบมันมีแค่เธอมันแค่แบบไม่ว่าจะไปที่ไหนมันคือเห็นแค่ผู้หญิงคนนั้นหรือเจ้าดอกไทเกอร์ลิลลี่อะไรเงี้ยค่ะบวกกับการที่เราพูดถึงเรื่องการหายใจอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าไอ้ดอกไทเกอร์ลิลลี่เนี่ยมันเป็นเหมือนเชื้อเพลิงมันเป็นเหมือนออกซิเจนมันเป็นเหมือนสิ่งที่ทำให้เราสามารถไปต่อได้รู้สึกว่ามันพิเศษทุก MV แหละแต่ว่าอาจจะพิเศษในมุมมองที่แตกต่างออกไปอย่าง MV เนี้ยก็จะอาจจะได้เห็น Trinity ในมุมที่หลงไหลกับอะไรบางอย่างมันเป็นมูดที่ยังไม่เคยทำมั้งพอได้รู้ก็รู้สึกว่าความจริงมันก็ดูแบบว่ามันเชื่อมโยงกันดีนะอะไรเงี้ยมันแบบว่ามันดูไซไฟมันดูแบบว่ามันดูวิชวลดีอะเราชอบอะไรเงี้ยพอคอนเซปต์มันมีความเซอร์เรียลแล้วก็ไซไฟนิดนึงแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากเข้าสตูดิโอที่มันเป็นภาพที่เราเคยเห็นว่าเซตเป็นแลบเป็นแบบทางเดินเป็นอวกาศอะไรเงี้ยค่ะก็เลยสนใจเรื่องการหาโครงสร้างหรือสถานที่อะไรที่มันเอาคอนเซปต์เหล่านี้ไปวางแล้วทำให้เกิดภาพใหม่ๆแล้วก็พอนึกถึงความไซไฟแล้ว
นึกถึงสเปซที่กว้าง เราจีเลยไปนึกถึงราชมัง ครีเอทีฟที่บริษัทเจ้าวิโทรหา บอกพี่วุฒิทำยังไงดี ถามทำไมพุ่งกับอยากถ่าย MV ที่ราชมัง พี่ถามว่า เฮ้ย จริงเหรอ มันคิดอะไร แบบเขาบอกเขาชอบเรื่องโครงสร้างบลาบลาปุ๊บเอาตรงปะตอนนั้นเรารู้สึกเลยว่าแบบ เราที่นี่แหละ เพราะเราเคยสัมผัสมาแล้ว ว้าวนะ เพราะว่าแบบว่ามันก็เป็นสถานที่หนึ่งที่แบบว่าเราอยากจะไปเพอร์ฟอร์มที่นั่นสักครั้งอะไรอย่างเงี้ย เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์กเลยก็ว่าได้ที่แบบเราอยากไปเหยียบ แล้วมันมีเรื่องราวหลายอย่างที่สามารถเล่าได้ โดยที่ไอ้มีเพลง Nobody เนี่ยมันมีหลายๆซีน ที่ผมว่าซีนิมาติกภาพต่างๆ มันเสริมกันนะครับผม มันใหญ่มาก แล้วที่ผมพูดอะมันคือผมแค่มองอัศจรรย์อะแต่ยังไม่รวมพื้นที่ตรงกลางที่ถ้ามีคอนเสิร์ตอะตรงนั้นจะเต็มไปด้วยผู้คนอะมันคือความรู้สึกแบบได้เหรอ เราเดินเข้าไป แล้วเราทุกคนคือแบบ ใหญ่มากคือเราแบบตัวนิดเดียวคือเราเข้าไปในวันที่มันไม่ได้มีคนไม่ได้มีงานไม่ได้มีอะไรเนี่ยเราเดินเข้าไปแบบโห มันตรงกับ MV ตัวเนี้ยมาก มันมีมุมที่เราเชื่อเลยว่าคุณจะไม่เคยเห็นราชมังในมุมพวกเนี้ย กับอีกอันนึงคือมันเป็นการ fulfill คำว่า National Stadium มามันมีความหมายมากๆอะคือบางครั้งอะคนคิดว่านี่โฟลอกแบบเล่นใหญ่ เราคิดจากครีเอทีฟจริงๆ จากแนวความคิดจริงๆ ถามว่าเล่นใหญ่ที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันคือจากการที่ว่าเราอยากให้คนดูอะหรือคนที่เสพงานเราอะเขาประทับใจ แต่ไม่ใช่ประทับใจต้องมันต้องเป็นเรื่องใหญ่อย่างเดียวมันไม่ใช่ แต่แค่บังเอิญว่าทุกจังหวะที่เราก้าวเข้าไป หรือจังหวะที่เราทำแบบทุกอย่างมันคือเรามองว่ามันคือความลงตัวเราอย่างวันนี้เราได้เข้าไปถ่าย MV เรารู้สึกเราภูมิใจที่เราได้ถ่าย MV นอกเหนือจากเรื่องของอาร์ตโครงสร้างต่างๆที่มันตอบโจทย์ MV มากๆแล้วเนี่ยลึกๆเรายังมีอีกมีนิ่งที่ฟลอกรู้สึกว่าวันนี้เราเข้าใกล้ราชมังมาอีกสเต็ปนึงแล้วเราเข้ามาอีกสเต็ปนึงแล้วจริงๆในทุกๆงานที่เราทำเรารู้สึกว่าแบบเราเน้นคำว่า meaning มันมากๆเลยคำว่า meaning มันคือทุกอย่างมันคือทุกตัวหนังสือที่อยู่ในเนื้อเพลงมันคือทุกองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นเหมือนแบบทุกอย่างจริงแม้ตัวศิลปินเสื้อผ้าหน้าผม visual concept ตัวหนังสือทุกอย่างมันคือเรามองว่ามันคือสิ่งที่ถ่ายทอดเพลงนั้นหรืองานชิ้นนั้นให้มันลงตัวแล้วเป็นเรื่องเดียวกันให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นพอเราทำงานหนึ่งปุ๊บอย่าง Nobody ปุ๊บเรารู้สึกว่าแบบทุกๆอันคือเราก็ต้องแบบใส่ใจกับทุกอย่างใส่ใจกับทีมงานที่จะมาทำกับเราคนที่เราเอามาทำงานด้วยทุกคนพี่มองทุกคนเป็นอาร์ติสต์หมดเลยไม่ใช่ทีริตี้นะทุกคนจริงๆตื่นเต้นทุกครั้งเพราะว่าต้องพูดก่อนว่าครั้งนี้ร่วมงานกับทางโฟโนโลกเป็น MV ตัวที่ 3 แล้วค่ะแล้วก็รู้สึกประทับใจแล้วก็เหมือนพี่วุฒิและทางค่ายทางทีมมีความเชื่อในการครีเอทีฟของเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะสนุกทุกครั้งแล้วก็ทุกครั้งที่ได้รับการติดต่อมาเราแบบอยากจะเคลียร์คิวให้เลยอะ พอได้มาคุยกับพี่วุฒิจริงๆรู้สึกว่าแกโอเพนมากแกรู้สึกว่าแกรับไอเดียทุกคนที่เสนอแกไปแล้วเราก็แฮปปี้กับการที่จะได้ลงมือทำมันจริงๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลาโฟลอกให้โจทย์มา มันเป็นโจทย์ปลายเปิดที่มันไม่ถูกฟิกซ์ว่าจะต้องทำอะไร เท่ากับว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดเลยสำหรับโฟโนโลก มันคือการตีความเพลง โดยที่ว่าเราไม่ได้จะตรงไปตรงมาเหมือนเนื้อเพลงครับเราอย่างที่บอกไปเรามีคอนเซปต์ที่ครอบ MV นี้อยู่คือความลุ่มหลงสูดดมเกสรมันคือการแสดงออกโดยที่ว่าเราไม่จำเป็นต้อง performance แบบเต้นหนักอะไรอย่างนี้ ซึ่ง Trinity ใน MV เนี่ยผมว่า body language เป็นอีกการวาดสีนี้อีกสีหนึ่งอะเหมือนกับว่าเราใช้การขยับร่างกายที่ทำให้รู้สึกไปกับเพลงเราใช้สายตาในการสื่อเราใช้ facial expression ในการสื่อว่าโอเคท่อนนี้เรารู้สึกยังไงในแบบของเรานะก็จริงๆเป็นโจทย์ที่ยากนะแต่พอมันต้องทำอ่ะมันเครียดนะแล้วมันก็แบบทำยังไงให้มันพอดีก็ไม่ได้แล้วอ่ะพอดีพี่วุฒิก็จะบอกว่าไม่ได้คุณเจมันเท่าตัวไม่ได้อันนี้เป็นสิ่งที่ชาเลนจ์มากแล้วเราคิดว่าสิ่งที่จะนำเสนอในรูปแบบของ performance เพลงนี้แน่นอนว่าคาแรคเตอร์น้องอ่ะมาอันดับ1อันดับ2คือใน body language ของเขา expression ที่ออกมาจาก movement อ่ะ
มันต้องดูธรรมชาติแต่ว่ามีความต่าง สำหรับ MV เนี่ยผมจะพยายามไม่ใช้ด้าน performance หรือว่าอะไรบางอย่างที่มันเป็น blocking เราต้องทำอันนี้เราต้องทำอันนี้มาใช้เพราะรู้สึกว่าพรเป็นอะไรที่มันเป็น mood feel อะผมแค่รู้สึกว่าผมพยายามเปิด perception ของผมพยายามรับให้ได้มากที่สุดแล้วตอนนั้นเรารู้สึกอะไรอยู่เราแค่แบบ express มันออกมาอย่างเช่นเราเจอควันเรารู้สึกอะไรอยู่ตอนนั้น mood ของเพลงมันกำลังพูดถึงอะไรแล้วเราก็แค่แบบปล่อยมันไหลไปอะ ผมว่า Trinity ก็มีส่วนร่วมในฝั่งโปรดักชันเยอะพอสมควรเลยนะครับ ปรับลุกอะไรต่างๆอย่างเช่นผมเนี่ยแบบคือผมก็ไปปรับลุกตัวเองมา สิ่งนี้เกิดจากอะไร สิ่งนี้เกิดจากตัวผมเองแล้วก็ทางทีมแบบช่วยกันแบบคิดหาวิธีที่แบบจะทำยังไงดีให้แบบว่า ชิ้นงานนี้มันดูแตกต่างออกไปจากชิ้นงานเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยทำยังไงให้ลุคของเรามันดูแบบเขาเรียกว่าอะไรโตขึ้นดูมีความดิบขึ้นอะไรเงี้ย ผมว่ามันเป็นอีกสเต็ปหนึ่งในการโตขึ้นในสายการงานในมุมมองผมนะ ยิ่งโตขึ้นเรายิ่งอยากคราฟอะไรให้มันมากขึ้น มีส่วนร่วมในการทำผลงานนี้มากขึ้นอะเราไม่ได้แบบอยากดราฟอย่างเดียวอะในการโตขึ้นเราอาจจะทีเราต้องลงลายเส้นเอง เราต้องลงสีเอง เราต้องทำหลายๆอย่างมากขึ้นเพื่อเราจะได้เอาภาพของเราไปใส่ แล้วเขาก็จะได้เห็นว่าอ๋อเราอยากทำอย่างนี้มากขึ้นนะ แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าเราจะถูกเสมอไปนะครับผมเราก็ต้องมีการคุยกัน เพื่อปรับหาว่าคาแรคเตอร์บริษัทคืออะไรคาแรคเตอร์เราคืออะไร ทุกอย่างมีที่มาที่ไป ทุกอย่างมันมีแมสเสจที่ถูกซ่อนเอาไว้ ทุกอย่างมันมีกระบวนการทางความคิดทางความสร้างสรรค์ กว่าที่เราจะได้เพลงหนึ่งเพลงกว่าที่จะได้มิวสิกวิดีโอหนึ่งตัว เราไม่ได้บอกว่าเราเก่งเราเจ๋งหรือเหลืออะไรเลย แต่เราแค่บอกว่าเรามีความพยายาม เรามีความพยายามที่จะทำผลงานทุกอันที่ให้รู้สึกว่ามันจะสร้างความสุขให้กับคนดูหรือผู้ชมได้ ความต่างของตัวแรกกับตัวนี้ก็คือหนึ่งเลยก็คือตัวแรกเราใช้ทีมเกาหลีถ่ายเนาะใช่ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สองที่แบบว่าเราตั้งใจใช้ทีมคนไทยถ่ายก็คือทีมพี่จีนอะไรเงี้ย ทีมงานไม่ว่าจะเป็นทีมไทยทีมเกาหลีทุกคนมีความสามารถ แต่เรามองแค่ว่าเฮ้ยอะไรที่เหมาะกับเขาอะไรที่ทำไม Life Hanover ถึงต้องถ่ายที่เกาหลีทำไม Nobody ถึงทำกับทีมไทย เรามองว่าทุกอย่างมันเริ่มจากความคิดที่รู้สึกว่าอะไรที่มันแชร์กันได้ อะไรที่มันตรงกัน แล้วมันก็จะเกิดชิ้นงานนั้นๆได้ ไม่จำเป็นที่งานของโฟลอกต้องเป็นแบบโอ้โหต้องเป็นทีมอินเตอร์ต่อหรือเปล่าไม่ใช่ครับจริงๆเราแค่มองว่าใครก็ได้นะที่มีความกล้า มีความคิดที่อยากจะเหมือนสร้างสิ่งใหม่ๆไปด้วยกันอะไรเงี้ยแล้ววันนี้เราก็เจอหลายทีมมากที่ได้ทำ Nobody ด้วยกัน พอเราได้เห็นแบบโปรเซสการทำงานพีโพอะไรเงี้ยพวกพีโปรดักชันพวกอะไรต่างๆทั้งหมดกระบวนการในการทำงานต่างๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นเอาจริงๆเรารู้สึกว่ามันก็ดีมากๆเลยนะแบบการทำงานของคนไทยเอาจริงมันสู้ได้อะไรเงี้ย พวกเราได้ทำการบรีฟกับทีมทั้งกับทีมพี่จีนคำขวัญแล้วก็ทีมเวนฟิชวลนะครับผมสิ่งแรกที่ผมรู้สึกเลยคือผมชอบตรงที่ว่าเราไม่ได้จะเล่า MV หรือภาพเนี่ยตามความสดใสหรือความตื่นเต้นแบบแฮปปี้ของเพลงอะครับผมเราจะเน้นแลนด์สเคปความดิบอะไรบางอย่าง น่าจะยากตั้งแต่คิดเลยเพราะว่าจริงๆตัวนี้เป็นตัวที่คิดเยอะมากหลังจากที่ขายไอเดียพี่วุฒิไปรอบแรกแล้วพอพี่วุฒิพูดมาว่าอะไรคือภาพจำคือส่วนตัวจีนเป็นคนทำงานโฆษณาด้วยบางทีเราทำงานตามระบบหรือการแบบขาย reference อะไรเงี้ยมันแบบมันติดตัวเราแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่จีนแบบย้อนกลับไปเหมือนตอนเราเป็นเด็กศิลปกรรมจุฬาวิธีการคิดที่มันมาจากต้นต่อจริงๆโดยที่ไม่ได้ไปมองภาพรวมตอนสำเร็จก่อนนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่จีนรู้สึกว่า challenge จีนตั้งแต่ตอนคิดงานรวมมาถึงตอนถ่ายทำพอเราถ่ายที่ราชมังปุ๊บตอนบล็อกช็อตการเดินแต่ละจุดยากและต้องกรุ๊ปปิ้งทำแมปขึ้นมาเพราะว่าแต่ละจุดที่ถ่ายทำอะค่ะค่อนข้างกว้างแล้วก็มีทางเดินเฉพาะตัวของเขาก็คือเราอาจจะหลงได้ถ้าเราไม่มีแมปหรือไม่มีคนนำทางแล้วก็ต้องแพลนในการ
ถ่ายทำเบรกดาวน์ดีมากๆ เพราะว่ามีพวกคอนเทนต์หรือว่าน้องในวงก็ต้องแบบสลับไปถ่ายอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะแล้วก็เรื่องเวลาอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะว่าพอเราแบบอยากทำให้ภาพมันซีนิมาติกบางทีแบบเรารอแสงอาทิตย์ที่ฟ้าอาจจะยังไม่เปิดหรือเรารอให้มันได้เวลาที่เหมาะสมที่สุดในการถ่ายทำเพื่อให้ได้ภาพที่มันดูแบบดีที่สุด คือตลอดเวลาแบบ2 ปีที่ผ่านมาผมรู้สึกว่า Trinity มันพัฒนาขึ้นไปข้างหน้าเรื่อยๆผมรู้สึกว่าพอได้มาทำงานกับแบบพี่จีนเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่จีนก็ก้าวกระโดดเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นความสนุกที่แบบเราทำงานแล้วเราไม่ได้เห็นแค่พวกเพื่อนเราเดินไปข้างหน้าแต่ว่าทุกคนเดินไปข้างหน้าหมดเลยแล้วก็เป็นการทำงานที่รู้สึกว่าพอทำงานนี้มันสนุก พวกเราชอบในมุมมองการตีความของเขา ชอบในการเล่าเรื่องชอบในงานอาร์ตของเขา เพราะว่าเขาจะมีมุมมองว่าแบบเนี่ยความซีนิมาติกหรือความแปลกของเพลงรักเพลงนี้เป็นอย่างนี้ เพราะว่าผู้กำกับก็วางเป็นอย่างนี้เหมือนกัน จริงๆ MV ตัวแรกที่ถ่ายกับพี่จีนก็เป็นเพลง Hidden Track เนาะก็รู้สึกว่าเหมือนความคิดของหลายๆที่มันแบบว่ามันโตขึ้นไปด้วยกัน ทุกอย่างมันใหญ่ขึ้นไม่ว่าจะโลเคชั่นความครีเอทีฟความแบบว่าเรื่องสตอรี่เรื่องราวอะไรเงี้ยมันแบบว่ามันแตกต่างไปจากเดิมมันดูโตขึ้นมันดูแบบดูคิดไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเราแบบไม่ต้องแคร์ว่าแบบมันจะต้องเป็นเรื่องที่แบบว่าคนเราจับต้องได้ง่ายอะไรเงี้ยแต่ขอแค่แบบให้มันสื่อสารอะไรบางอย่างออกไปให้คนดูเข้าใจแล้วก็แบบให้ไปตีความกันแบบในหลายๆแง่ได้อะไรเงี้ย เราเชื่อในงานครีเอทีฟทุกอย่างต้องเริ่มต้นจากงานครีเอทีฟคือเริ่มจากความคิดมันจะนำไปสู่ชิ้นงานที่มันมีความหลากหลายและแตกต่าง ผมรู้สึกชอบมากตรงที่ว่าเรามีทั้งวิดีโอคอนเซปต์เรามีทั้งMV ใช่ไหมซึ่งวิดีโอคอนเซปต์เนี่ยเราจะถ่ายแยกกับ MV ตัววิดีโอคอนเซปต์เราจะเล่าเป็นคล้ายๆกับ very short film เพื่อ lead to MV ครับผมในการเล่าคอนเซปต์ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าคนมันได้มี participation กับการตีความหมายต่างๆที่ทางทีมทุกอย่างที่คิดไว้ครับ ทีมเป็นวิชวลนี่ก็จะรับหน้าที่ถ่ายทำภาพนิ่งกับตัวคอนเซปต์วิดีโอ คือชิ้นงานที่ทางเวทวิชวลทำเนี่ยมันมีประมาณ 6 ชิ้นใช่ไหมมีโฟโต้คอนเซปต์วิดีโอคอนเซปต์แล้วก็มีmaking of แล้วก็มีตัวจริงๆตัวนี้ก็รวมอยู่ในนั้นด้วยอย่างตัว behind the scene ที่เราเคยถ่ายกันเนี่ยเราก็อยากทำให้มัน behind the scene ที่ซีเรียสด้วยวัยวุฒิด้วยประสบการณ์ของน้องที่ทำงานกันมาค่อนข้างเยอะแล้วอยากเห็นน้องในมุมที่แบบเล่าให้ฟังจริงๆเลยเกิดสิ่งนี้ขึ้นคุณจีนเขาก็เลือกมาดีโครงสร้างมันดีมากเลยอาร์คิเทคเจอร์ต่างๆเส้นตีบสีของสแตนของลู่วิ่งของความเป็นสนามหญ้าแล้วมันก็จะมีอิเลเมนต์ที่เราก็แอดเข้าไปในความเป็นเลข3ต่างๆที่สื่อถึงความ Trinity พอผมเห็นพรีเซนต์อะผมจะมีภาพในหัวว่ามันต้องเป็นแบบนี้พอมันมาจริงมันเขาเรียกว่าอะไรมันบียอนที่ผมคิดไว้ทุกครั้งรู้สึกแบบค่อนข้างแฮปปี้แล้วก็ looking forward ที่จะทำงานกับเป็นวิชวลอีกไปตลอดเพราะว่าอยากเห็นว่าในอนาคตมันจะมีอะไรที่ทะลุกรอบไปอีกอะไรเงี้ย การทำงานกับ Trinity ครั้งนี้คือจริงๆแล้วก่อนที่เราจะมาร่วมงานกับ Phonologue เราก็ได้ร่วมงานกับตัวน้องทั้ง3คนมาก่อนหน้านี้แล้วซึ่งมันก็จะเป็นการที่ทำงานผ่านแมกกาซีนหรือผ่านลูกค้าหรือผ่านอะไรที่มันจะมีคนกลางแต่เนี่ยคือเราได้ทำงานกับตัวศิลปินและค่ายจริงๆน้องมีอินพุตกับงานแล้วพอน้องเข้าใจสิ่งที่เราอยากได้น้องถ่ายทอดออกมาได้ดีมากขึ้นแล้วก็ได้ตามแบบที่เราต้องการจริงๆจริงเรา respect น้องมากๆนะเพราะว่าอย่างวันถ่าย MV ครับน้องใช้พลังงานเยอะมากๆคือยิ่งพวกเรามาแอดออนงานของตัวน้องๆเพิ่มเนี่ยน้องต้องทำผมต้องเปลี่ยนชุด3ลุคอะครับในวันนั้นเปลี่ยนสลับไปสลับมาเดี๋ยวมา MV เดี๋ยวมาโฟโต้คอนเซปต์เดี๋ยวไปวิดีโอคอนเซปต์วนไป NV อะไรเงี้ยไม่เชิงเรียกว่าแยกล่างแต่ว่าเป็นแบบพยายามเปิดสติมั้งโอเคผมต้องทำอะไรต่อทำนี้เหรอโอเคไปอย่างนั้นไปเรื่อยๆทั้งวันพยายามดึงสติทุกอย่าง
ราะว่าเราค่อนข้างที่จะพักผ่อนน้อย แต่รู้สึกว่าเฮ้ยราชมังวะ ก่อนที่กูจะนั่งดูเติร์ดที่มอนิเตอร์เนี่ย ตัวเราเดินไปที่กลางสนามเลยแล้วก็มองด้วยความรู้สึกว่า เราต้องศิลปิน เราขึ้นที่นี่ให้ได้ มันก็เลยเป็นเป้าหมายที่รู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนทำงานให้ดีนะ ทุกคนต้องตั้งใจทำงานนะ สิ่งที่ว้าวที่สุดเลยคือเซตเรารู้สึกว่าเซตที่ทีมโปรดักชันจัดมาเนี่ยมันแบบว่ามันดูสวยมันดูลงตัวกับสถานที่มากๆอะไรอย่างเงี้ย เราจะเห็นอะไรที่มันไม่เข้ากันแต่มันเข้ากันได้ครับ เช่น รถคลาสสิกอยู่กลางสนามเลย พร้อมกับพื้นที่พังแล้วก็ดอกไม้ที่ขึ้นมา มันมีความเซเรียลอยู่ทั้งพร็อพแล้วก็ทั้งการถ่ายทั้งแสงอะมูดเราอะมันเลยเข้าถึงเนื้อเพลงมากขึ้นเข้าถึงเพลงดนตรีหรืออะไรเงี้ยได้ง่ายขึ้น อย่างใน MV เราใช้ควันเป็นเอฟเฟกต์หลักๆเนอะมันจะมีความแบบสิ่งผมนึกถึงมันคือแบบ hallucination อะคือแบบความแบบล่องลอยเลยก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่บางอย่างที่ พวกเราเองยังไม่เคยสื่ออารมณ์นี้ออกมาในผลงานชิ้นไหนเลย รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างใหม่แล้วก็ชอบ ด้วยความที่มันมีอะไรเสริมมาให้เราอยู่แล้ว เราแค่ทำตามฟีลเราได้รู้สึกว่าโอเค เราอยากสื่อมันอย่างนี้ เต็มที่กันทุกฝ่ายอะครับผมมาเลยผ่านไปได้แบบสนุกครับ เหมือนได้เห็นน้องๆโตขึ้นตั้งแต่แบบ Hidden Track 559 และตัว Nobody คือไม่เหมือนกันเลยค่ะ เหมือน Hidden Track ตัวแรกใช่ไหมเราก็เพิ่งรู้จักแต่ละคนว่าเฮ้ยเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วพอตัวที่ 2 เราดึงตัว 559 เราดึง Insight เราดึงความชอบของแต่ละคนออกมาอยู่หน้าเซตส่วนตัวเนี้ยมันก็ค่อนข้างผ่านเวลามาประมาณนึงค่ะเพราะว่ามีโควิดมีอะไรด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเราได้เห็นการเติบโตของวงของกับค่ายหรือว่าทีมงานที่ฟอนอล็อกดึงมาทำคอนเทนต์หรือว่าทำ MV ทุกอย่างเลยอะค่ะ พัฒนาการเนี่ยถ้าในเรื่องของการร้องก็คือดีขึ้นทุกคนแบบแข็งแรงขึ้นค่ะแล้วก็เวลาทำงานเนี่ยน้องจะชัดเจนขึ้นสามารถที่จะบอกได้เลยว่าครั้งเมื่อกี้ยังไม่ดีขออีกอะไรเงี้ยสามารถที่จะบอกเองได้เลยค่ะแล้วก็ทุกคนเหมือนมีทั้งพลังเสียงแล้วก็แบบเทคนิคในการเก็บรายละเอียดมันดีขึ้นหมดเลยทุกคนทำได้ดีหมดเลยค่ะแล้ว สิ่งที่เราเห็นน่ะน้องโตขึ้นมากแบบเขามีความจริงจังทุ่มเทมากกว่าเดิม คนที่เราจะเห็นชัดสุดคือแจ็คกี้คือแบบแววตา เอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้เป็นสายแดนอะแจ็คกี้ คือเมื่อก่อนคือโอ้ยแจ็คกี้เหนื่อยแจ็คกี้มาเรียนเพิ่มมาลูกมาคือครูต้องแบบเทเวลาให้แจ็คกี้อะตอนนี้คือแบบต้องแซวอะว่าเฮ้ยแจ็คกี้ขาแดนนะเดี๋ยวนี้ คนที่รู้สึกว่าโตขึ้นที่สุดอ่ะน่าจะเป็นแจ็คกี้เพราะว่าเจอตั้งแต่นายบายนายเพลงแรกใช่ไหมคะตอนแรกก็ยังเป็นแบบน้องแจ็คกี้ลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็คือดูแบบเขาจะนิ่งๆขึ้น แต่ว่าในการร้องเพลงอะไรเงี้ยก็คือเก่งขึ้นด้วย อย่างแจ็คกี้เนี่ยก็รู้สึกว่าโตขึ้นมากเพราะว่าตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยก็เหมือนน้องเพิ่งเข้ามหาลัยตอนนี้คือแบบปี 3 แล้วอะไรเงี้ยเพิ่งเหมือนได้คุยกับน้องมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่คิดอะไรซับซ้อนแล้วก็ในพาร์ทของ acting คือน้องน่าจะมีดีไซน์อยู่ในหัวของตัวเองประมาณหนึ่งแล้วพอไปหน้ากล้องเขาก็จะเล่นเหมือนสิ่งที่เขาคิดเลยหรือว่าถ้าเกิดเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากแบบแอดออนตรงเนี้ยเขาก็จะแบบพี่แบบเทคหน้าผมขอแบบนั่งดูอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีแชร์กัน ส่วนเติร์ดเนี่ยก็รู้สึกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่เติร์ดอะมาด้วยความมั่นใจที่สุดตั้งแต่เจอมาเลยในอัลบั้มนี้นะคะเหมือนกับว่าเขาอะมีความมั่นใจในทักษะในการร้องของตัวเองที่ดีขึ้น เติร์ดก็ค่อนข้างเปลี่ยนไป MV นี้เติร์ดค่อนข้างนิ่งขึ้น ดูแบบมัสคูลีแล้วก็ดูแบบโตด้วยเฟรมมิ่งของเติร์ดมันจะต่างจากคนอื่นมีความเป็นเดย์ไลท์อะไรเงี้ยมันจะเห็นว่าแบบเติร์ดคือแบบค่อนข้างเล่นสีหน้าอารมณ์ได้ดีมากๆ ส่วนปอร์เช่เนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นหัวหน้ามานานมากแล้วก็ปกติเช่จะแบบช่วยออกความเห็นในการทำงานอยู่แล้วค่ะแต่ว่าอันเนี้ยเราก็เหมือนแบบอยากให้เขาช่วยมากขึ้นก็คือแบบตอนที่อัดร้องเนี่ยคือเช่จะนั่งอยู่ตรงนี้เลยนั่งช่วยกันดูเลยแล้วก็จะให้เช่ช่วยเคาะด้วยว่าเพื่อนร้องอันนี้เช่ชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้เขามีส่วนในการดีไซน์ท่อนของเขาเองด้วย ตัวนี้ปอร์เช่ก็ค่อนข้างแบบ
เพอร์ฟอร์มหน้ากล้องได้ดูแบบมีเสน่ห์แล้วก็โตขึ้นจากตัวก่อนๆตัว Hidden Track หรือว่าตัว 559 ที่จะค่อนข้างแบบเป็นมุมน่ารักหน่อยอะไรเงี้ยค่ะสำหรับตัวนี้จริงก็รู้สึกว่าเหมือนพอเขาอยู่หน้ากล้องเขาดูโตขึ้น แต่ในพาร์ทการทำงานนิสัยก็คือเป็นคนที่โตอยู่แล้วอยู่แหละเราเห็นความโปรเฟชชั่นอลของน้องแบบเราเห็นพัฒนาการน้องเรื่อยๆจริงๆว่าน้องแบบมีแพชชั่นกับสิ่งที่ตัวเองทำจริงๆ เขาดูเป็นโปรเฟชชั่นอลมากขึ้น เราเชื่อเราศรัทธาเขามากขึ้น เราไม่ได้พูดถึงเรื่องอายุนะ เราพูดถึงความตั้งใจความสามารถความเป็นโปรเฟชชั่นอลทำให้คนทำงานในแบบเราที่เราก็ผ่านอะไรมาเยอะอะเรารู้สึกว่าเราอยากทำงานให้เขาดียิ่งขึ้นอีก อยากแบบหาช่องทางใหม่ๆทำให้เขามีสีใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เรารู้สึกว่าเราภูมิใจกับลูกศิษย์กลุ่มเนี้ย เราไม่รู้สึกว่าภูมิใจแค่รู้สึกว่าน้องเราโตขึ้นอะไรเงี้ยเราภูมิใจว่าทีมเราโตขึ้น ทีมงานทุกคนที่ทำงานด้วยกันโตขึ้นจากประสบการณ์จากการทำงาน โตขึ้นจากคำติชม โตขึ้นจากประสบการณ์ร่วมกันทั้งหมด โตขึ้นในการที่เราร่วมเหน็ดเหนื่อยหรือร่วมสร้างสรรค์งานกันเงี้ยมันไม่ใช่แค่ทรีที่โตขึ้น มันทุกคนมันโตขึ้นหมดเลยพอมันโตขึ้นหมดปุ๊บเราก็เลยเชื่อว่าถ้าเกิดเรามีแพชชั่นหรือมีวิธีคิดหรือวิธีการทำงานแบบนี้มันยังมีอะไรที่สนุกอีกมากที่รอเราอยู่ในอนาคตที่ให้ทุกคนได้รู้สึกว่าเฮ้ยจะได้สุขด้วยกันจะได้เห็นศิลปินในมุมมองใหม่ๆเห็นภาพใหม่ๆที่จะทำร่วมกันเราอยากให้ทุกคนเห็นทรีตี้ในเวอร์ชันที่ดีกว่านี้อีกในทุกๆวันในทุกๆเพลงในทุกๆสิ่งที่มันออกไปในฐานะที่เป็นทีมงานคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็รู้สึกแค่ว่าทุกคนตั้งใจทำงานแหละเราอยากได้คำติชมเราอยากได้สิ่งที่เราเอามาพัฒนาต่อได้สิ่งที่มันไม่ต้องเป็นคำชมอย่างเดียวก็ได้มันคืออะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าโยนใส่เรามาเถอะเดี๋ยวเราจะเอาไปทำในสิ่งที่รู้สึกว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆมันสนุกขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็เอนจอยไปกับการเดินทางของ Trinity เอนจอยกับการเดินทางของทีมงานการเอนจอยกับการเดินทางของแฟนคลับที่มันเติบโตไปด้วยกันผมหาเหตุผลที่จะไม่ดูไม่ได้ผมรู้สึกว่าถ้าได้ฟังเพลงอะแล้วไม่ได้ดู MV ผมว่ามันจะนึกไม่ถึงว่า MV มันจะออกมาเป็นแบบเนี้ยหาคำอธิบายไม่ได้อะอาร์ตชิ้นเนี้ยของเรามันเป็นเหมือนงานที่หลายๆคนเนาะมาช่วยกันสร้างขึ้นมาทั้งทีมหวังทีมพี่จีนทีมเวนวิชวลโฟลล็อกศิลปินพี่แอมทีมกองหลายๆอย่างเขามีมุมมองในการเล่าเพลงรักครั้งเนี้ยในแบบนี้ผมอยากให้ทุกคนดูว่าแคนวาสที่พวกเราได้ทำขึ้นมาความรู้สึกของพวกเราในเพลงเนี้ยทุกคนจะเห็นเป็นยังไงบ้างผมเชื่อว่าทุกคนเห็นต่างกันอยู่แล้วสิ่งที่สำคัญเลยคือทุกคนตั้งใจทำกับมันมากๆ